ตอนนี้ก็โค้ชกำลังเดินทางมาแถลงข่าวนะคะก็ชมบรรยากาศในห้องแถลงข่าวไปก่อนนะคะว่าสื่อมากันเยอะคึกคักมากเลยค่ะไปมึงเอาวางไว้ไหนพึ่งพาไม่ออกเฮ้ยเปลี่ยนโอ้ยไม่ทำหรอกสิไม่ได้พอได้แล้วไม่ตัดหรอกแต่กูไม่ได้คนนั้นไอ้สัตว์มาแล้วครับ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 มีส่วนแรกสวัสดีครับยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่การแถลงข่าวของทีมชาติไทยนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดแรกนะครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับโดยคุณอากิระ นิชิโนะแล้วก็คุณศิวรักษ์ เทศสูงเนินนะครับวันนี้จะมาเป็นขอเสียงปรบมือครับโอเคplease welcome again Mr. Akira Nishino and Siwarak Thesumner, the player, team captain from Thailand. Okay, the first question is how's your preparation for tomorrow game, coach? คำถามแรกครับความพร้อมของทีมชาติไทยวันพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างครับまずは対代表監督として最初のゲームになりますし、自分が招聘していただいたことに対して大変感謝していますし、明日のゲームですが、ゲームを、限られた準備時間でしたけれども、全力を尽くして、タイ代表のために戦いたいと思います。ครับก็ก่อนอื่นนะครับตอนนี้ต้องขอบคุณทางสมาคมนะครับที่ตัดสินใจเลือกให้แกมาทำหน้าที่ในตรงนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นการแข่งขันนัดแรกที่จะได้คุมทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็ตอนนี้เวลาเตรียมความพร้อมก็อาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่ก็จะทำให้ความสามารถที่สุดแล้วก็พร้อมที่จะแข่งในวันพรุ่งนี้แล้วครับ So first of all, the coach wanted to thank FA Thailand for appointing him as the national team head coach. Although there's very little time for preparation, but he's very ready and is fully prepared for tomorrow's game. โอเคสำหรับคำถามต่อไปนะครับขออนุญาตให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านถ้าจะถามขอพูดชื่อและต้นสังกัดก่อนนะครับพี่ออดี้เชิญครับความมาเป็นทีวีตอนนี้ชิโนะเลือกกับการทีมได้ยังครับ幸いのことにFIFA でだけではなくて、代表チームは1週間、準備をすることができました。その中で一番長くで、チームの最高齢であるキャリアも非常に高い、チャンプに、お願いをしております。こうして隣に座ってもらっているのも、キャプテンとして、おそらく初めての出場になる。ครับก็ครั้งนี้นะครับสืบเนื่องจากว่าทีมชาติของเราครับได้มีโอกาสเก็บตัวก่อนสัปดาห์นึงก่อนที่จะเข้าฟีฟ่าเดย์นะครับก็ได้ดูลักษณะนิสัยของแต่ละคนมาก็ในรอบนี้นะครับจะขอแต่งตั้งทางพี่ศิวรักษ์นะครับเนื่องจากว่ามีประสบการณ์ก็มีแขกค่อนข้างเยอะให้มาเป็นกัปตันทีมใน2นัดนี้ก่อนนะครับก็คิดว่าเราเป็นครั้งแรกของเจ้าตัวด้วยแต่ก็พยายามช่วยสนับสนุนให้เจ้าตัวทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถครับ So the question was about how เป็นพี่แชมป์ศิวรักษ์ เทศสูงเนินนะคะที่เป็นกัปตันNishino has selected Mr. Sivalak Thesumner, our champ here, as the national team captain
Nishino had 7 days preparations before the FIFA day tour, and he had observed the characteristics and the attributes of certain players that have the potential to be the captains, and at the end he has selected Silva because of his characteristics and experience with both of clubs and the national team. タイの日本語メディアの顔を持ちますけれども、意見を伺いたいですが、率直に現在の短い準備期間でありますが、手応えという点と、これまでタイの選手たち、飲食を共にされてみて、どんなことを彼らの姿に感じられるのか、感じられたのかという話があります。ก็จากทางญี่ปุ่นนะครับก็ได้สอบถามมาว่าตอนนี้ลักษณะการเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างแล้วก็จากที่ได้มาทำความรู้จักกับนักเตะไปครับรู้สึกยังไงบ้างครับもちろん今まで So the question was about how is your additional preparations for tomorrow's game, and how the training camp been and preparation for tomorrow's match. まず一人一人非常にポテンシャルはもちろん想像以上に持っているなという感じがしましたし、自分が、当初33人候補を選びましたけれども、非常に若い選手の中でも可能性のある選手がたくさんいるということに気がつきました。でただやっぱり経験がないなっていうことですね。国内のリーグなかなかアジアとか世界とかっていう形で見据えた中でまだまだ、そういう中でやってはいないな、経験が本当に足りないなっていう感じはしましたけども、一人一人の力というのは非常に可能性が感じます。ก็ก่อนอื่นนะครับจากการที่ได้สัมผัสผู้เล่นหลายๆคนนะครับก็คือนักเตะของเราแต่ละทีมชาติไทยแต่ละคนนะครับก็มี potential สูงมากเหมาะที่จะสามารถก้าวไปได้มากกว่านี้ด้วยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อสมัยที่เรียกตอนที่ยังมี33คนนะครับก็ได้ลองดูมาบ้างแล้วก็มีผู้เล่นอายุน้อยๆหลายๆคนครับที่มีความสามารถเช่นเดียวกันครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อาจจะยังขาดเรื่องประสบการณ์อะไรที่ออกนอกเวทีในเอเชียอะไรลักษณะนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยืนยันว่าผู้เล่นแต่ละคนมีความสามารถมากครับ文化的なのかサッカー界だけでは多分ないと思うんですけど、先輩を舞うというか、非常に先輩をリスペクトしながらいやそれじゃダメだよっていうことは伝えてます。同じレベルでみんなで同じ代表チームの中で転向してるし、それは自分をどんどん出さないとチャンスがあるようでないよっていうことも伝えています。ก็อาจจะเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ใช่ในเฉพาะองค์การฟุตบอลอย่างเดียวนะครับที่เหมือนว่าพอนักเตะที่เข้ามาใหม่ๆก็จะมีความเกรงใจรุ่นพี่บ้างแล้วก็ไม่ค่อยกล้าแสดงความสามารถออกมาให้ได้เต็มที่ครับแกก็เลยมีการแนะนำไปแต่โดยเฉพาะผู้เล่นที่อายุน้อยครับว่าอย่าคือตอนนี้เรามายืนในตำแหน่งเดียวกันเป็นผู้เล่นคนหนึ่งเหมือนกันก็อยากให้เหมือนก็แน่นอนก็ต้องเคารพอยู่แล้วก็แสดงความสามารถให้ได้เต็มที่เพราะโอกาสก็ไม่รู้จะมามีทีเมื่อไหร่ครับこれ参加通りだったらあってはある状況かもしれませんけど、A 代表ではこういう状況は、少なくともなくしていかなければいけないですし、もう今までやって自分の世界と比べることではないと思いますけど、やはりもう自分をどんどん主張していくようなプレーっていうのが増えていかないといけないです。と自分を押し殺して先輩をというような感覚がなんとなく感じます。คือในการแข่งขันที่ระดับต่ำกว่านี้ครับมันก็อาจจะมีการลักษณะอย่างนี้ได้ครับแต่ตอนนี้เราอยู่ในการแข่งขันทีมชาติชุดใหญ่นะครับซึ่งทุกคนต้องแน่นอนว่าต้องเคารพรุ่นพี่รุ่นน้องแต่ก็อยากให้แสดงความสามารถมีความมั่นใจกล้าที่จะเล่นออกมาได้ครับซึ่งตรงนี้ก็คิดว่ามันจะเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องพยายามเรียนรู้แล้วก็นักเตะวัยหนุ่มจะต้องก้าวผ่านตรงนี้ไปให้ได้ครับ Mr. Nishino has said that the preparation is for the camp has been well, and from what he had observed from the training camp, when we had 30 players, there were a lot of potential in the squad, a lot of young players and experienced players, and what he wanted to tell the younger player who were in the squad is that to express yourself, to express your abilities, because although that you may be younger than those senior players who have been here before, but he wants them to express themselves and try to step up. And at the same time, pay respect to the senior players, but also to show and express yourself to the fullest potential. จากมหิดลครับผมจะถามว่า
ผลงานในช่วงล่าสุดที่ทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามเนี่ยมันไม่ค่อยดีมีวิธียังไงในการจะปลุกใจลูกทีมให้กลับมาเอาชนะในเกมบ้างครับ キングスカップでの試合っていうのが直近の結果だとバンコクでホームでやりながら敗戦をしてしまったっていう結果、まあ、自分自身も何度もビデオで繰り返し見ました、まあ、今回招集したメンバーが出場しないっていうメンバー的なこともありますけれども内容的には互角に戦っていたと思いますけれども、やはり今、これのタイだけではないと思いますけど、得点力不足っていうことが、特にタイ代表には感じます。そういう攻撃的な選手、ほとんど T1 のリーグを見ましたけれども、大体センターフォワードにいる選手が外国籍の選手で、有望な若いあるいは有望な経験のあるストライカーもみんな横にのポジションに置かされてしまっている、なかなか育たない環境が特に T1 のリーグにはあると思います。そういう中でストライカーを探すのは非常に大変でした。ครับก็ก่อนอื่นนะครับจากทางแกครับได้ดูเกมการแข่งขันของเราในทีมครับมาแล้วครับก็คิดว่าตัวผู้เล่นก็อาจจะครั้งนั้นกับครั้งนี้แตกต่างกันไปบ้างครับแต่โดยรวมที่เท่าที่แกดูเกมมาการแข่งขันมาครับเราไม่ได้เป็นรองอะไรสักขนาดนั้นทีเดียวครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมาพูดถึงจุดที่เรายังค่อนข้างอาจจะยังทำได้ไม่ดีพอก็คือการทำประตูในตรงนี้ครับซึ่งตอนนี้ที่ผ่านมาครับแกก็ได้ดูเกือบทุกปีในไทยลีกในทีหนึ่งนะครับก็คิดว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แค่เป็นปัญหาที่ประเทศไทยอย่างเดียวแล้วก็เป็นเกือบทุกประเทศในเอเชียที่โดยทั่วไปแล้วตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าครับจะใช้เป็นคนต่างชาติอยู่แล้วก็กองหน้าที่เป็นคนไทยจริงๆจะถูกขยับไปเล่นด้านข้างซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้จนช่วงเวลาที่ผ่านมาครับก็ยังไม่สามารถเลือกกองหน้าที่ถูกใจได้สักคนเลยครับ So the question was about how since things about the recent result between Thailand national team and Vietnam. So Mr. Nishino has said that during the Kings Cup. We were, although we have lost that match, but we were not the weaker team. He thought that we were the both sides played well, but the problem that we had with our team was the finishing in the final third. We could not score, and that's the problem with the current state of the national teams. And if you can observe, also that's the big problems with countries in Asia that you cannot find suitable strikers for the national team. 答えになってないと思います。ก็อันนี้ขอโทษด้วยอาจจะตอบไม่ตรงคำถามสักเท่าไหร่ครับだから全員で向かわなければいけないということなんですね。今ストライカーに誰かに依存するっていうことがなかなか難しいので、全員でやっぱりそういう意識を高めていく、たくさんチャンスを作っていく、そこで誰が得点ができるかっていうことは望んでないです。全員に対してやっぱり少しアグレッシブに攻撃的に入る必要はあるんじゃないかっていうことは。แต่ก็ตอนนี้ครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่นะครับก็คงจะไม่คาดหวังอยู่ที่กองหน้าหรือตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับก็ตอนนี้พยายามปลูกฝังให้ทุกคนพยายามพุ่งเข้าหากรอบเขตโทษแล้วก็พยายามสร้างโอกาสในการทำประตูแล้วก็ไม่ว่าจะตำแหน่งใดก็ตามก็สามารถทำประตูได้ครับ So just in addition to that, Nishino said that it's not too up to the strikers, but he wants everyone in the team to be able to be in the final third and score. Not only the striker, the midfielder and the defenders can do all that work and help each other as a team. คำถามต่อไปเพื่อให้พี่แชมป์ได้ไปเตรียมตัวกับการซ้อมนะครับคำถามต่อไปเป็นของพี่แชมป์นะครับจิวรักษ์เทพสุขเนินนะครับด้านหลังครับด้านหลังครับสอบถามว่าหลังจากที่ได้รับการวินิจฉัยว่ามีปัญหาครับพี่แมทเองคาดหวังกับตัวเองในบ้านของตัวเองน่าเป็นมาได้โอกาสจากตัวเองครับโดยส่วนตัวก็จะมุ่งมั่นเต็มที่นะครับแล้วก็จะทำหน้าที่ที่ดีที่สุดครับ So the question was how does Mr. Sivalak here and feel about being the captain and his expectations. So Mr. Sivalak has said that I'm very happy, very honored, and he's very determined and motivated to do well for the national team. For the player. Anyone for the player?
ครับก็เวียดนามก็เป็นทีมที่เก่งนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ดีนะครับแต่ว่าในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอันนี้ครับมันก็มี8 นัดนะครับเป้าหมายของเราก็คืออยากจะเข้ารอบต่อไปให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกนัดเนี่ยก็สำคัญต่อเราทุกนัดนะครับพวกเราก็อยากจะทำให้คนไทยมีความสุขนะครับในทุกนัดครับผม The question was how does he feel about the Vietnam national team? Champion has said that Vietnam is a very good side, but in this World Cup qualifiers campaign we have 8 matches to play. All are very important and all that we have to give significant importance to, and he looks forward to it. Last question for the players. Last question. Anyone? โอเคพี่แชมป์สามารถไปเตรียมตัวซ้อมก่อนได้ครับ Okay, next question for you. こちらに来てですね、特に東南アジア、対戦する相手が東南アジアのチームっていうことになると、さらに盛り上がりといいますか、エスカレートしてるなっていう感じが非常にしてますね。ครับก็ก่อนอื่นนะครับถึงเนื่องจากฟุตบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มครั้งนี้นะครับเราอยู่ในสายเดียวกับประเทศในทางเซาท์อีสต์เอเชียเป็นหลักนะครับก็รู้สึกได้ถึงความพึ่งเถิดแล้วก็พยายามที่อยากจะเอาชนะกันค่อนข้างมากครับ これはベトナムチームはここ近年非常に急成長している。私が以前いた中でベトナムチームを見ていても東南アジアの中でも急成長して非常にたくましく各カテゴリーでも成果を出していますし非常に強敵だと思います。でものすごくライバル国であるということを来て再度認識しました。ครับและที่ผ่านมานะครับทางทีมชาติเวียดนามนะครับก็มีการพัฒนาการแบบก้าวกระโดดขึ้นมาแล้วก็สามารถสร้างผลงานที่เป็นแบบผลลัพธ์ที่ดีในแต่ละรุ่นได้ครับซึ่งตรงนี้ครับพอมาอยู่ที่ไทยก็ได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่เราเหมือนเป็นคู่แข่งในโดยตรงต่อกันระหว่างไทยกับเวียดนามครับ代表チームの監督、選手、スタッフ、これはチーム全体はこれはもちろんどんな試合であってもプレッシャーというか圧力がかかってくる中で対応していかなければいけないということはこれは当然なことなので、もちろんタイに来てさらに感じているところもありますし、逆に裏を返せば非常にこういう中で成果を出して選手ともにいいチームを作っていきたいという気持ちが、それ以上に湧いているので、ぜひ期待に応えてあげられるようなゲームをしたいなと思います。ครับซึ่งการแข่งขันในระดับนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเองก็ตามทีมงานโค้ชหรือทีมสตาฟก็ตามครับย่อมมีความกดดันตรงนี้อยู่แล้วครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามยิ่งเราเป็นคู่แข่งโดยตรงและมีความกดดันมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งตอบแทนคืออยากคว้าชัยชนะในเกมนี้แล้วก็เพื่อที่จะได้ยินดีแล้วก็มอบความสุขให้ทุกคนให้ได้เลยครับ So the question just now was about how does he feel about the pressure of playing against Vietnam. So Mr. Nishino has said that in this group phase we are drawn with 4 ASEAN teams. So the players, he can feel from the players that they are very determined and motivated to do well in these matches. And of course, he has since he has joined the national team setup, he has learned that Vietnam has immensely improved in the past recent times in all other age categories. But of course, there's an immense amount of pressures to the staff, the coach and the players, but he wants to take that pressures and make it motivations to win. Okay, last question. リーガンさんです。今日この地区のツートップが初戦でぶつかるという
アジア地区のツートップが初戦でぶつかるということで、日に日にすごくやっぱり美味しいお酒が出たんですけど、ヒートアップしていくという感じがするんですけども、その中でベトナムは、練習にしても、メディアにしても、基本的にはこういう全て公開という中で、タイはやっぱり公開練習されたりだとか、ジュニアをストップされたりだとか、すごくこう、なんでしょう、ナーバスになってるのかなと強く感じるんですけど。そのあたり、なんですか、ご自身に言われたこっちに来てから感じている、今まで分からなかったプレッシャーなのか、なんかこう、お話しいただける範囲で聞かせていただけないでしょうか。ก็สืบเนื่องนะครับว่าการแข่งขันนัดแรกในครั้งนี้ครับเป็นการปะทะกันโดยตรงระหว่างสองทีมที่ค่อนข้างอาจจะเป็นผู้นำในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็เมื่อกี้อย่างที่ทางโค้ชได้พูดมาแล้วครับว่าก็พอมาที่นี่ก็ได้เหมือนยืนยันอีกครั้งว่ารู้สึกถึงความเหมือนความเป็นคู่แข่งกันแล้วก็ความกดดันเหล่านั้นตรงนี้ก็เลยอยากสอบถามว่าที่ผ่านมาครับพอดีเวียดนามก็อาจจะมีการซ้อมที่ค่อนข้างเปิดเผยกว่ากับไทยแล้วก็มีบางหลายวันที่ปิดเงียบบ้างแล้วก็บางวันก็ไม่ให้สื่องดถ่ายรูปมาสัมภาษณ์บ้างอะไรนะครับก็พอจะพูดเท่าที่พูดได้นะครับในการเตรียมตัวครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้ไหมครับ報道層をクローズにしている気持ちは全くないんです。選手は全くそういう緊張感だとか、そういうものは持ってないです。あるとすれば、私自身に多少あるのかなっていう感じがしますけど、これほど、逆にですね、ベトナムのジャーナリストたちがたくさん来られて、自分にインタビューしてるっていうこともありますし、それに僕は素直に答えてるところもありますし、僕もクローズしているわけではない気がしますし、そういう雰囲気があるとすれば私自身だけにあると思います。ครับก็ก่อนอื่นนะครับความจริงโดยส่วนตัวแล้วมันไม่ได้รู้สึกถึงว่ามีความกดดันเลยต้องพยายามแบบซ้อมแบบปิดอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาครับเท่าที่ดูนักเตะแล้วนักเตะก็ไม่ได้มีความกดดันเหล่านั้นเลยหรือให้ต่อจะมีจริงๆก็จะมีแค่ที่ทางตัวเห็นโค้ชคนเดียวอาจจะเป็นเรื่องนิดๆหน่อยๆเท่านั้นครับแล้วก็ที่ผ่านมาคือเราก็ไม่ได้ซ้อมปิดตลอดเวลาก็ยังมีคนให้สัมภาษณ์มีบางครั้งที่เป็นแบบนักข่าวของทางเวียดนามมาสัมภาษณ์แกก็เคยตอบไปบ้างอะไรอย่างนี้ก็โดยส่วนตัวคิดว่าไม่ได้รู้สึกว่าจะปิดอะไรต่อเลยขนาดนั้นครับ The question was about Commissioner's comment on the close training sessions that Thailand has been having leading up to this match. And the coach has said that he did not want it to close, to not expose any related information, but to gain more focus, and that it is not at all a pressure to feel the need to have the close training session, but rather to do it at a better and a rather good pace for the team. And also that the coach has mentioned that the preparation has been well and that he's ready. Okay, thank you for your question. The next is the Thailand training official training on 6 p.m. Okay เจอกันที่สนามครับขอบคุณทุกคำถามครับขอบคุณโค้ชด้วยครับ